กุ้งที่เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไปจนกระทั่งถึงกุ้งที่เพิ่งออกมาจากไข่เลยนะคะไปติดตามพร้อมกันกับรายงานนี้ค่ะกุ้งโพสที่เห็นอยู่นี้มีราคาประมูลสูงถึง 1,100,000 บาทเลยทีเดียว กุ้งเป็นแสน งามสะดุดตากุ้งโพสเป็นกุ้งเครป อย่างนี้ก็สวยแล้วสิ เอ้า สายพันธุ์ P ก็ยังมีแล้วนี่ครับงาม จากทวีปอเมริกา ปัจจุบันมีการเพาะเลี้ยงดัดแปลงให้เกิดสีสันที่สวยงามหลากหลายนิยมเลี้ยงเพื่อความเพลิดเพลินและ คือปกติมันจะเป็นสีขาวเหรอแล้วมัน เศรษฐกิจที่กำลัง สีพวกนี้มัน อย่างมาก มันออกมาใช่ไหม นี่เป็นเหตุผล สีตรงด่างมันออกมา ที่ใส่สาหร่ายนักออกแบบคอมพิวเตอ โอ้ ร์ โหนี่เห็นไหม ที่มีงาน นักออกแบบคอมพิวเตอร์